Galaxy Z Flip 3ก็อยู่ในมืออุ้มแล้วนะคะจะบอกว่าอยากได้มากเลยคือพอเราจับมือถือที่มีน้ำหนักเยอะๆมาแล้วพอมาจับเครื่องนี้นะคะน้ำหนักเจ้าตัวนี้อยู่แค่183กรัมเท่านั้นเองแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรีดีไซน์ใหม่หมดเลยทั้งรูปแบบในด้านหน้านะคะหน้าจอในด้านในนะคะรวมไปทั้งองค์ประกอบนะคะตัววัสดุตัว Gorilla Glass ตัวนี้ก็มาใช้ตัว Victus แล้วอย่างแรกเลยที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะคะก็คือเรื่องของจอด้านหน้าตรงนี้จอครั้งนี้ค่ะอุ้มสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เยอะแยะมากมายนะแล้วขนาดของมันก็ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวอุ้มจะลองใส่ภาพอุ้มดูนะคะขนาดของมันเนี่ยจากเดิม 1.1 นิ้วเพิ่มมาที่ 1.9 นิ้วค่ะมันมีประโยชน์ยังไงตรงนี้เนี่ยอุ้มสามารถที่จะนะคะเลื่อนนิ้วเพื่อดูวิดเจ็ตต่างๆที่ทาง Samsung เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้ยกตัวอย่างเช่น Music เราสามารถมาตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยนะคะไปเพลงถัดไปพอสเพลงอะไรแบบนี้ Alarm Timerแล้วก็ยังมีวิดเจ็ตอื่นๆอีกมากมายนะคะ Weather Schedule อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งในอนาคตเนี่ยก็คงจะใช้งานเพิ่มเติมได้อีกค่ะนอกจากไอตัววิดเจ็ตต่างๆแล้วยังมีอะไรนะคะก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนตัวหน้าจอตัวนี้ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะตัวนาฬิกาเนี่ยมีให้เลือกแบบหลากหลายรูปแบบมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเราเลือกภาพของเราเนี่ยมาใส่เนี่ยมันจะจัดเลเยอร์ให้เราหลากหลายแบบเลยตามความชอบของเรานะคะแล้วก็เลือกแบบนี้ได้จอตัวนี้นะคะไม่ได้มีดีเพียงแค่นี้ค่ะเพราะว่าใครที่ชอบใช้งานในรูปแบบที่เป็นเฟกโหมดก็คือเอาง่ายๆเลยตัวนี้เนี่ยถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้ดีมากๆนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติอุ้มเข้ามาที่กล้องใช่ไหมแล้วอุ้มก็เลือกที่มุมขวาบนค่ะที่เป็นพรีวิวแบบนี้อุ้มก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะคะแล้วก็ให้มันแสดงผลนะคะที่ตัวจอด้านหน้าในรูปแบบนี้ได้ค่ะซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปใช้ทำอะไรนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงในรีวิวแบบจัดเต็มแล้วกันเนาะด้านในนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอ Ultra Thin Glass นะคะเหมือนตัว Galaxy Z Fold 3เลยแล้วก็มาพร้อม Protective Layer นะคะที่ดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะทีนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยถามว่ายังมีรอยพับตรงกลางไหมคำตอบก็คือยังมีเนาะเห็นอย่างที่เห็นกันอยู่นะคะประมาณนี้สำหรับเรื่องของรอยพับหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะคะความละเอียดระดับ Full HD Plus ค่ะครั้งนี้เนี่ยมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะก็คือหน้าจอจะกลายเป็น Dynamic AMOLED 2X นะคะrefresh rate ของเขาเนี่ยจะกลายเป็น 120Hz แล้วก็จะมีความสวยงามสมกับที่เป็นแฟลกชิพมากยิ่งขึ้นค่ะน้ำหนัก183กรัมอย่างที่บอกไปเนาะพับก็จะเหลือขนาดประมาณนี้นะคะมืออุ้มเล็กนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเล็กกว่ามืออุ้มอีกค่ะแล้วก็มีการทนน้ำนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นพับได้ที่ทนน้ำเช่นเดียวกันจะทนน้ำได้ที่ระยะประมาณ 1.5 เมตร 30 นาที IPX8 นั่นเองนะคะสำหรับตัว Galaxy Z Flip 3นอกจากนี้ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเหรอคะก็จะเป็นเรื่องของออปชันที่ใส่เข้ามานะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 888เหมือนกันเลยนะคะสำหรับตัวกล้องนะคะกล้องด้านหลังเนี่ยจะมีเลนส์ wide กับเลนส์ ultra wide ความละเอียด12ล้านพิกเซลเท่าเดิมนะส่วนกล้องด้านในนะคะก็จะเป็นกล้องความละเอียด10ล้านพิกเซลสำหรับตัวที่เป็นเซลฟี่ด้านในแต่ว่าสุดท้ายอุ้มแนะนำค่ะให้ใช้ตัวด้านนอกเนี่ยแหละสบายใจแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะราคาเป็นยังไงบ้างราคาเนี่ยถือว่าปรับลงมาเยอะมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าเนาะพันกว่าดอลลาร์แต่ว่าตัวนี้ค่ะจะลดลงมาเหลือเพียงแค่ 999.99 ดอลลาร์ซึ่งราคาไทยเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอใส่ไว้ใน description ละกันเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมแบตขนาด 3,300 มิลลิแอมป์นะคะเริ่มต้นที่รุ่น128กิกนะคะและลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงสเตอริโอแล้วนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้สีที่เห็นอยู่ตรงนี้คือสีม่วงนะคะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีสี Exclusive เฉพาะใน samsung.com ด้วยค่ะอุ้มฝากไว้ประมาณนี้ก่อนจะไปนะคะเดี๋ยวขอใส่เคสให้ดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างเคสก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะอิจฉาเลยถ้าใครใช้ Z Fold 3นะก็จะรู้สึกอิจฉาคนที่ใช้ Z Flip 3มากเพราะว่าตัวเลือกเคสเนี่ยเพียบเต็มไปหมดจริงๆนะคะประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้รอดูรีวิวแบบจัดเต็มนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ hands on ของตัว Z Fold 3อย่าลืมกดดูกันนะมีแล้วเช่นเดียวกันค่ะมีคำถามอะไรใส่ไว้ในคอมเมนต์เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาตอบในรีวิวแบบจัดเต็มวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ